นี่คือตัวตุ่นสีทองเดอร์วินตันตัวตุ่นในตำนานที่หายากที่สุดในโลกและไม่มีใครพบเห็นมานานเกือบ90 ปีแล้วนะครับซึ่งได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในแอฟริกาตัวตุ่นสีทองนี้ไม่มีตานะครับแต่ด้วยความสามารถในการได้ยินที่น่าทึ่งจึงทำให้มันสามารถรับรู้เสียงการเคลื่อนไหวของสัตว์ชนิดอื่นได้อย่างรวดเร็วและจะรีบซ่อนตัวในทันทีแต่จากการคาดการณ์ของนักวิจัยคาดการณ์ว่าในอีกไม่ช้าตัวตุ่นสีทองนี้ก็น่าจะสูญพันธุ์เพราะการขุดเพชรที่เป็นการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของตัวตุ่นชนิดนี้นั่นเองครับ